อีกแล้วไปมาก็มาขอคืนดีอูตายน้องมันจะรู้จักไหมเรียนไม่เก่าเท่าไหร่หรอกเนาะหนักใจจริงๆงงจังเลยโอ้ฟ้าไม่สวยแดดมันเริ่มหมดแล้วเหรอมันก็ถอดได้สิว่ะฝั่งนู้นป่าโอ้ยป่าดูท้องฟ้าดิสวยไหมสวยป่าดูดิสวยมากเลยอ่ะสวยเนาะไปเลยไอ้แขนยาวไอ้ลูกมันแขนยาวอ่ะแต่ตั้งค่าป่ะแล้วค่อยหลังเลยไม่ต้องตั้งเรากล้องนี้ถ่ายไปก็นั่นเลยเนาะได้หมดแล้ววะต้องเก็บไว้อ๋อมันแต่ว่าแสงมันดอกไปจริงๆแหละก็มันก็ตอนแรกเป็นเฮ้ยป่ะไอ้ตัวเนี้ยถ่ายโดนตัวนี้ด้วยถ่ายนั่นก็ได้ถ่ายนู่นก่อนดูไอ้ตัวเนี้ยมันน่ารักอ่ะอ้าวมือเป็นโดนอะไรเนี่ยเห็นยังว่าที่ไหนวะที่ไหนอยู่นู่นตอนดูไกลๆมันดูเป็นปอกของมันพองขนคออ๋อมันพองขนคอใช่ไหมที่หนูบอกว่ามันประหลาดอ่ะพองขนคอสิไม่เข้าใจผิวหนามากเลยอ่ะหนังก็สวยป่ะด้วยสวยอ่ะน่าถ่ายรูปได้มากเลยถ่ายนี่แหละเก็บได้หมดสวยนะไม่น่ามีถั่วผีเจอถั่วผีอีกแล้วหรือว่าเย็นที่เย็นเหรอมาแค่กระโดดไหว1 2กระโดดไม่ใช่ข้างหลังนี่แค่กระโดดอ๋อ1 2มาดูท้องฟ้าแบบใช่กระโดดหลังเขาปะ3 ตัวถืออ้าวยังถ่ายอยู่ใช่ไงแต่มันจะไปไงแต่ตรงนู้นมันอยู่ใต้เงาไม้ดูอันนี่ดูนี่จ๊ะหันสิยังหันไม่เอาเขาจะเข้าใจบุกมามันกระโดดขี่ตรงนี้ไม่ถ่ายที่นี่รูปนึงนะครับ1 2โอเคเลยนะเดินเปล่าหลังตัว F อ่ะเยี่ยม1 2รูปนึงครับตกใจไอ้นี่เดี๋ยวมันจะชนกล้อง1 2ป่านี่ไม่โตเลยมันก็จะเท่ไงโอเควิดีโอเราไม่ได้หยุดถ่ายกินนะหยุดไปก่อนทีนึงก็ได้